ฝนกำลังสิมาอีกแล้วครับพี่น้องฟ้ามืดมาอีกแล้วตกแรงมาแบบนี้ซุมือเลยครับแต่มือวานเนี่ยก็บ่ตกแห้งหรอกครับมีแต่ลมแต่มือนี้ก็คือสิบ่แตกต่างกันดอกเบิ่งเราอากาศก็เย็นสบายนะครับผมลมแห้งแต่ตกดึกมาก็อบอ้าวคือเก่าแหละครับ